วิธีรักษาคลื่นพลังงานความสุขให้อยู่กับคุณได้ในทุกๆวัน นั่นก็คือการมองทุกอย่างให้มันเป็นเรื่องสนุกเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆที่ผ่านเข้ามาในแต่ละวันในชีวิตของคุณนะคะมันคือการเรียนรู้ยิ่งมีเรื่องราวต่างๆเข้ามามากเท่าไหร่คุณได้ยิ่งเรียนรู้มากขึ้นเท่านั้นและคุณรู้สึกทุกครั้งที่คุณได้รู้มันคือการเจริญเติบโตทางด้านจิตวิญญาณของคุณและจิตของคุณตื่นรู้ทุกครั้งที่มีเหตุการณ์เข้ามาให้คุณได้ศึกษาและเมื่อคุณคิดแบบนี้นะคะความสนุกของคุณเนี่ยจะอยู่กับคุณทุกวันและเมื่อคุณมีความสนุกในทุกๆวันนั่นก็คือคุณกำลังมีความสุขนั่นเอง